เพื่อนๆเรากำลังจะไปไหนเราไปวัดหลงซานค่ะโอเคเราไปวัดหาคู่ไอ้อ้อมด้วยไหมวันนี้ได้ definitely โอเคไปถ่ายโอ้สามีอยู่ถึงแล้วค่ะวัดหลงซาน จะเอาไหมไปอยู่มาถึงแล้วเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในนะคะพอเราเข้ามานะคะก็เห็นคนที่นี่เขานั่งสวดมนต์กันอยู่ส่วนไม่แน่ใจว่าเป็นพิธีกรรมทางศาสนาของเขาเป็นวันอะไรหรือเปล่านะคะแต่เหมือนบ้านเราจะเป็นพรุ่งนี้คือวันวิสาขบูชาไม่แน่ใจว่าจะเกี่ยวข้องกันหรือเปล่านะคะเพราะว่าเขาก็เป็นศาสนาพุทธเหมือนกันค่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนแก่เหมือนบ้านเรานะคะที่มานั่งสวดมนต์ที่นี่นี่กำลังจะพาเพื่อนเข้าไปไหว้ขอคู่นะคะเราเข้าไปข้างในวัดกันรู้สึกว่าจะอธิษฐานนานกว่าการโยนอีกครับท่านข้อดีของการมาเที่ยวด้วยตัวเองขี้เกียจไม่อยากมาก็นอนแช่แอร์อยู่ที่บ้านพวกเราก็ตื่นเช้านะเมื่อเช้านี้ว่าจะตื่นตี 5ค่ะว่าจะตื่น6 โมงดันตื่นตี 5เพราะว่าอีเต่ามันเอาขาไปพาดในตัวเล็กตัวเล็กเกือบขี้แตกเอาขาเอาขอนไม้ตื่นเร็วมากยืนยันว่าที่นี่พระอาทิตย์ขึ้นเร็วเนาะตี 5สว่างแล้วหลังจากออกจากวัดหลงซานแล้วนะคะเราก็จะมากินมื้อเที่ยงกันต่อที่ตลาดปลาไทเปนะคะเป็น Fish Market มาดูกันนะคะว่ามีอะไรกินบ้างค่ะนี่นะคะถึงแล้ว Fish Market ไทเปเขาจะเป็นร้านติดแอร์นะคะเราสามารถทานได้ที่นี่เลยอาหารสดๆจากทะเลใสเลยอ่ะสวยมากที่ ready to eat สั่งแล้วทานได้เลยคุณน่ากินนะกุ้งปลาหมึก
โอ้ยน่ากินซูชิ440เงินที่นี่กับเงินบาทไทยก็ไม่ต่างกันมากนะคะรอดิบวันนี้เพื่อนๆชวนกินปลาดิบส่วนไม่เคยกินเลย ไม่กล้ากินอ่ะแต่วันนี้อาจจะลองดูกำลังจะช็อปจะกินข้าวกัน ตอนนี้กำลังบ้ากันอยู่ ไหน กันสนั่นหวันไหว มีอะไรบ้าง นี่นะคะ ยังไม่ได้จ่ายตังค์เยอะมากเดี๋ยวเราไปดูกั น่าจะเกิน เปิ 2,000 ดให้เปล่า อีอ้อม อันนี้ของเป็นของยาของอีโอ ไข่ เอาอีโอไข่ ไข่หวาน น้องนั้นไม่ได้กินแล้ว แล้วก็อันนี้พรีเซนต์ค่ะ Proud to present สุด หอยเม่น ๆหอย คืออะไร หอยเม่น หอยเม่น มันคือไข่หอยเม่นค่ะแพงมากดูราคา โอ้ จอยหอยนางรมไหมหอยใหญ่เบลอตัวใหญ่มากค่ะ อันนี้หอยน้อยค่ะ หอยน้อยเบี้ยน้อยหอยน้อยเบี้ยน้อยชีสเค้กเหรอโอเคนี่กำลัง preparing นะคะเราจะกินกัน อันนี้มันคืออะไรเหรออ้อม น้ำแร่ อ๋อ นี่เปิดพร้อมทานยำใส่วาซาบิเนาะชิมดูดิบใช่ไหมนี่ มึงจะลืมเลยมึงจะลืมว่ามันดิบเลยอ้อมอย่าเพิ่ง เข้าไหม ชอบมากเลยไข่ย้อนแสงขัน โอเคป่ะ จะมีเวลาถ่ายรูปนะแสงมาจากไหนแล้วก็นี่เราจะเอาอย่างจะรู้สึกอร่อยมากแล้วก็นี่ใหญ่ ให้สมกับเป็นคอนเซ็ปต์ของรายการมามเหนื่อยสัตว์มามตามใจครูวันนี้แม่พ่ออยากแต่งตา กินดิ ยาของมือ2 ฝากมือแล้ว2 ฝากพ่อไม่กินหรอกินกินข้าวเหรอบีบมะนาวแล้วจะได้กินไหมแบ่งกับกูกินอ้าวไปเอาไม่แค่ชิมไม่เดี๋ยวไปเอาอีก แค่ชิมเฉ ใช่ ย ชิมเฉยๆนี่ก็ ๆไม่ ไม่ เป็นไรพอแล้ว อ่ะให้มึงคาฝาเลย กินยังไง กินเข้าไปเลยลึดลงไป ต้องมีอะไรบีบใส่ยัง บีบแล้วมะนาวแล้ว สดมึงจะอร่อยถ้ามึงกินกันจิ้มซีฟู้ดบ้านเรา นึกถึงยายนางเดนมาร์กอะเราไปเก็บหอยนางรมแบบยายนางเดนมาร์ก อ๋อ ที่มันยายนางเหมือนกันเลยงูเก็บกับลูกชาย อร่อย หอยบอกใหญ่นี่หอยแกเก็บอ่ะ อันนี้ว่าอร่อยอร่อยไหม อร่อย ไหนอันนี้คือที่กูอยากกินที่สุดแล้วดูด้วยเดี๋ยวกูจะถ่ายรูปใกล้ๆเลยซูมแบบเดี๋ยวเพิ่งให้ดูก่อนมึงแต่ต้องจิ้มนี้นะไม่งั้นไม่ได้เอายากับตัวเล็กอันนี้ก็ดิบเหรอสุกบาซาบิคือหอยเม่นเดี๋ยวกูจะลองเอาช้อนตักก็ได้นะส่วนไม่กินเองไงเดี๋ยวนะจะกินหอยเม่นนะคะ ครั้งแรกในชีวิต เห็นแล้วก็แบบอย่าว่ากันด้วยสู มาตัวนี้นะคะ นี่เหรอจิ้มนิดนึงจะข้าวไม่ข้าวหรอ นี่นะคะ ครั้งแรกที่ตัวเล็กกำลังจะกิน หอยเม่น หอยเม่น หวานไหมเป็นไงหวานไหมหรือละมุนไหม
ก็อร่อยดี อร่อยหวาน ครั้งแรกในชีวิตค่ะ หวานจ้วยก็ไม่ขาวไม่ขาว โอเคอร่อยดีเอกสารทำได้เลย การทานที่นี่นะคะ ต้องยืนกินไม่มีเก้าอี้ให้นั่งยืนกินกันอย่างนี้เลย ต้องจองที่นะคะ เพราะว่าคนเยอะมาก ที่ไม่ใช่แบบมีฟันฟรีนะคือสปอร์ตเลย หลังจากทานข้าวเที่ยงกันเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปช็อปเสื้อผ้ากันต่อที่ตลาดวูเฟนฟูค่ะ เป็นตลาดเสื้อผ้าที่ใหญ่ที่สุดในไทเปนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่แวะเข้ามาชมช่องสนธยาชาแนลนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ข้างล่างด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไป อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย